เคยไหมคะเวลาที่เราดูซีรีส์หรือว่ารายการเกาหลีแล้วก็ได้ยินคำหนึ่งที่รู้สึกว่าฟังแล้วก็เหมือนจะเข้าใจนะแต่ถ้าให้แปลเป็นไทยคำเดียวเนี่ยกลับแปลไม่ออกเลยค่ะเพราะว่าคำนั้นในภาษาไทยเราอาจจะไม่ได้มีคำแปลตรงตัวหรือว่า direct translation นะคะที่จะใช้คำเดียวแล้วจบได้เวลาแปลก็ต้องมาอธิบายกันยาวๆหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่สามารถอธิบายความรู้สึกนั้นๆออกมาได้ด้วยซ้ำค่ะเหมือนอย่างล่าสุดนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้ดูรายการนะคะของช่อง Woody World นะคะที่พี่ Woody ได้มีการเชิญน้อง Natty จากวง Kiss of Life นะคะศิลปิน K-pop ค่ะที่เป็นชาวไทยนะคะมานั่งสัมภาษณ์พูดคุยกันแล้วก็ได้มีการพูดถึงว่าบางครั้งเนี่ยคำภาษาเกาหลีมันก็ยากเกินกว่าจะอธิบายออกมาได้นะว่ามันแปลว่าอะไรมันมีความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่านั้นด้วยความที่เธอก็อยู่เกาหลีมานานแล้วด้วยเนาะพอแปลเป็นไทยก็อาจจะนึกไม่ออกซึ่งภาษาเกาหลีนะคะจริงๆมีคำอะไรแบบนี้เยอะมากๆเลยคำที่ซ่อนวิถีชีวิตแล้วก็อารมณ์ของคนเกาหลีไว้ข้างในลึกๆแปลออกมาได้ก็ได้แค่ความหมายค่ะแต่ความรู้สึกที่อยู่ในคำบางทีมันก็อาจจะหายไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ Diary of Jang Ji-woo ของเราจะพาคุณไปเรียนรู้คำที่มีความหมายลึกซึ้งเหล่านี้กันค่ะเริ่มต้นจากกลุ่มแรกก่อนเลยนะคะคำที่เป็นความสนุกค่ะเป็นกลุ่มความรู้สึกที่คนเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าไอ้คำว่าสนุกในภาษาเกาหลีนะมันก็แยกความสนุกออกได้เป็นอีกหลายแบบเลยและแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันด้วยเริ่มต้นจากคำแรกค่ะแชมิตะแชมิตะแปลว่าความสนุกนะคะสนุกเพราะว่าเนื้อหานั้นมันน่าสนใจสมองเนี่ยได้คิดยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะอย่างเช่นเรานั่งดูรายการวาไรตี้หรือว่าดูดราม่านะคะสักเรื่องนึงแล้วก็รู้สึกว่ารายการนี้ดีจังเลยดราม่าเรื่องนี้ดีจังเลยไม่น่าเบื่อดูแล้วได้อะไรเราก็สามารถพูดแบบนี้ได้ค่ะ 이거 재밌다. โอ้อันนี้สนุกดีนะความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยค่ะสนุกแบบถัดมานะคะชินนันดะชินนันดะหมายถึงตื่นเต้นสนุกจนแบบอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะคะพลังงานมันพุ่งมากๆเลยยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นเราได้ยินเพลงโปรดของเราดังขึ้นโอ้ยมันอยากเต้นมันอยากกระโดดมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะเราก็สามารถใช้คำว่าชินนันดะแบบนี้ได้นะคะยกตัวอย่างประโยคนะคะอย่างเช่น 신난다! 빨리 가자! ตื่นเต้นจังเลยอยากไปเร็วๆแล้วเลยเนี่ยนะคะก็ใช้ชินนันตะได้คำถัดมาค่ะกุลแจมคำนี้เป็นคำผสมกันนะคะกุลแปลว่าน้ำผึ้งนะคะแจมก็คือสนุกมากๆเลยมันคือสนุกจนหยุดไม่อยู่สนุกหวานหยดย้อยเลยนะคะฟีลแบบว่าสนุกจนน้ำตาไหลเลยเราก็พูดแบบนี้ได้ค่ะ 이거 완전 꿀찜이야, 봐봐. อันนี้สนุกมากเลยดูเลยนะต้องดูเลยความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะกลุ่มถัดมานะคะความรู้สึกของกลุ่มที่มีความพิเศษนิดหน่อยนะคะความตื่นเต้นหรือความกลัวค่ะเพราะว่าคนเกาหลีเขาก็มีการแยกความตื่นเต้นกับความกลัวออกมาอย่างละเอียดมากๆด้วยแล้วก็อาจจะมีอยู่คำหนึ่งที่ภาษาไทยของเราเนี่ยไม่มีคำนิยามคำนั้นเลยก็ได้นะคะเริ่มต้นจากคำแรกซอนเลตะซอนเลตะความหมายก็คือใจเต้นนะคะแบบมีความคาดหวังมีความหวังตื่นเต้นแต่ว่าไม่ได้กลัวนะคะคำนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีในภาษาไทยนะคะสถานการณ์ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคืนก่อนที่เรากำลังจะไปเที่ยวนะคะเรารู้สึกนอนไม่หลับเพราะว่าเราตื่นเต้นมากๆไม่ใช่กังวลไม่ใช่ไม่อยากไปคือมันใจเต้นแบบว่าอยากจะให้เช้าเร็วๆแล้วเพราะว่าอยากจะไปสุดๆแล้วยกตัวอย่างการพูดก็คืออย่างนี้เลยค่ะ내일 여행 생각에 설레서 잠이 안 와. คิดถึงทริปพรุ่งนี้แล้วตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยความรู้สึกคือแบบนี้เลยคำถัดมามูซอบตะมูซอบตะแปลว่านะคะกลัวค่ะกลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละกลัวสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้รับรู้อยู่ตอนนี้เลยนะคะเห็นกันแบบจะๆเลยสถานการณ์อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้กำลังจะเข้าบ้านผีสิงค่ะเห็นของขยับอุ้ยกลัวนะคะกลัวทันทีเป็นการตอบสนองแบบว่าอุ้ยทันทีทันใดเลยนะคะหรืออาจจะเป็นแบบสมมุติเวลาเราดูรายการวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลุ่มสมาชิกนะคะในรายการ MC เขาไปเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เจอเรื่องสยองขวัญเขาอาจจะกรี๊ดออกมาแบบว่ามูโซโวกลัวแบบนั้นเลยนะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น 저기 뭔가 있어! กลัวข้างในนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่แน่ๆเลย
อะไรประมาณนี้เลยค่ะคำถัดมาทูเรียบตานะคะความหมายก็คือกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงค่ะไม่ได้มองเห็นนะคะสิ่งนี้มันเป็นการกังวลเกี่ยวกับอนาคตความรู้สึกมันอาจจะหนักกว่าคำว่ามูซอบตาอีกนะคะสถานการณ์นะคะยกตัวอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องไปพูดหน้าห้องที่มีคนอยู่500กว่าคนวันนี้เนี่ยนอนไม่หลับแล้วกลัวล่วงหน้ากังวลล่วงหน้าไปแล้วเราก็อาจจะใช้คำนี้ได้ค่ะตัวอย่างการใช้งานประโยคนะคะ 미래가 두렵다. ฉันกลัวอนาคตยังไงไม่รู้สิความรู้สึกคือแบบนี้เลยค่ะกลุ่มคำถัดมานะคะกลุ่มนี้จะเป็นคำประเภทของความเหนื่อยนะความรู้สึกที่เราไม่ชอบเอาซะเลยเหนื่อยก็มีหลายแบบอีกมากๆเหมือนกันในภาษาเกาหลีค่ะและถ้าเราบอกผิดคำนะคะคนเกาหลีก็อาจจะรับรู้ไปเลยนะคะเข้าใจความหมายของเราไปผิดๆเลยก็ได้ค่ะว่าเราอยากจะสื่ออะไรจริงๆกันแน่เริ่มต้นจากเหนื่อยแบบแรกก่อนนะคะเหนื่อยแบบที่ 1เราใช้คำว่าพิกลฮาตะความหมายนะคะก็คือการเหนื่อยแบบเหนื่อยร่างกายนะคะเหนื่อยแบบเหนื่อยทางกายร่างกายต้องการพักผ่อนแล้วนะไม่ไหวแล้วเหนื่อยหายใจไม่ทันนะคะทำงานมาทั้งวันขาล้าตาหนักอยากนอนอันนี้มันคืออาการทางกายภาพเหนื่อยแบบนี้นอนหลับแล้วจะหายนะคะเราก็สามารถใช้คำว่าพิกลฮาตะเข้าไปได้นะคะยกตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น피곤해서 일찍 잘게. เหนื่อยแล้วอะเธอขอนอนก่อนนะความรู้สึกคือแบบนี้ค่ะเหนื่อยถัดมานะคะฮิมดูลตานะคะความหมายคืออันนี้มันต้องเหนื่อยทั้งกายและใจด้วยนะคะกายก็เหนื่อยแล้วใจยังเหนื่อยอีกทนได้ยากซะเหลือเกินน้ำหนักความเหนื่อยของคำนี้เนี่ยมีความมากกว่าพีกลฮาตาขึ้นมาทันทีเลยค่ะสถานการณ์ตัวอย่างนะคะงานหนักร่างกายก็เหนื่อยนั่งมาทั้งวันละหัวหน้ากดดันอีกต่างหากชีวิตช่วงนี้มันไม่ง่ายเลยต้องร้องไห้คนเดียวอยู่ในห้องน้ำความรู้สึกระดับนี้นะคะเราสามารถใช้คำว่าฮิมดูลตาได้ค่ะตัวอย่างประโยคเช่น 요즘 많이 힘들어요. โอ้ช่วงนั้นเนี่ยมันงานหนักมากจริงนะอะไรประมาณนี้เลยค่ะคำถัดมานะคะเหนื่อยอีกเหมือนกันค่ะชิดะนะคะชิดะคือเหนื่อยแบบหมดแรงที่ฉันสะสมมาทั้งหมดฉันไม่เหลืออะไรแล้วมันไม่ใช่เหนื่อยแค่วันนี้แต่มันคือการเหนื่อยสะสมมาเรื่อยๆค่ะสถานการณ์ตัวอย่างเช่นทำงานมาหลายปีไม่ได้พักเลยสะสมจนวันหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่มีพลังงานอะไรหลงเหลือให้ใช้แล้วถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยถึงขั้นนี้นะคะคำนี้มาได้เลยค่ะตัวอย่างการใช้งานประโยคค่ะ 너무 지쳐서 아무것도 하기 싫다. ฉันเหนื่อยสะสมจนฉันไม่มีแรงอยากจะทำอะไรอีกต่อไปแล้วความรู้สึกคือแบบนี้เลยค่ะความรู้สึกกลุ่มถัดมานะคะหลังจากที่เหนื่อยไปแล้วตอนนี้นะคะเกิดอาการเขินอายกันบ้างดีกว่าคำนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะใช้กันเยอะนะคะซึ่งไอ้คำว่าเขินหรืออายเนี่ยมีหลายระดับอีกเหมือนกันค่ะเราต้องไปดูนะคะวิธีการแยกคือดูต้นทางว่าความเขินความอายนั้นมันเกิดจากเรื่องอะไรถึงจะได้เลือกคำมาใช้ได้ถูกต้องค่ะเริ่มต้นจากคำแรกก่อนเลยนะคะเขินอายแบบที่ 1เราเรียกว่าซุกซึรอบตาก็คือการเขินแบบน่ารักนะคะเป็นความรู้สึกเขินเพราะว่ามีคนมาชมเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคำนี้คือได้รับคำชมแล้วอาจจะเขินนะยกตัวอย่างเช่น MC นะคะมีการชมว่าแบบเฮ้ยวันนี้คุณหล่อเป็นพิเศษเลยนะครับนะคะคนที่โดนชมก็อาจจะยิ้มแล้วก็แบบเบือนหน้าหนีนิดหน่อยแล้วก็บอกว่าซุกซลอบดาเป็นความรู้สึกน่ารักแบบนี้ไม่ได้เจ็บปวดอะไรเหมือนถูกเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบจะทำหน้าประมาณไหนดีนะคะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น오늘 진짜 잘생겼다 진짜로 쑥스러워요 โอ้ยมาทำให้เขินได้ไงเนี่ยความรู้สึกประมาณนี้นะคะเหมือนเวลาโดนชมแล้วพูดอะไรไม่ถูกค่ะเขินประเภทถัดมานะคะอันนี้ออกแนวเป็นอายแล้วมากกว่านะคะพูกรอบตานะคะความหมายก็คือการอายตัวเองค่ะรู้สึกว่าตัวเองไปทำอะไรบางอย่างมาที่มันไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือคนอื่นก็อาจจะเห็นแล้วด้วยอ่ะแล้วมันแบบโอ้โหมันอายจังเลยอ่ะนะคะยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นพูดอะไรผิดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วก็กลับมานึกได้ตอนกลางคืนว่าแบบเอ้าพูดผิดนี่ว่าอยากจะมุดดินหนีเลยอายแบบแทบแทรกแผ่นดินหนีอายแบบที่เกิดจากข้างในตัวเราเองไม่ต้องรอใครมาบอกก็ได้เพราะว่ารู้แล้วว่ามันผิดค่ะวิธีการใช้งานประโยคยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นทำไมฉันถึงทำแบบนี้เนี่ยน่าอายจังเลยนะอารมณ์นี้เลยค่ะ 자 제가 진짜 웃긴 얘기 하나 해드릴게요 지은 그때 내가 왜 그랬지? 부끄러워. เขินอายแบบถัดมานะคะชังพีฮาดะ
ช่างพี่ฮาดะนะคะความหมายเนี่ยคืออายเพราะว่าถูกคนเห็นจังๆจับได้มีพยานยิ่งดูยิ่งอายนะคะคือเหมือนเรียกง่ายๆว่ามันโป๊ะต่อหน้าทุกคนเลยนะคะสถานการณ์ตัวอย่างเช่นเดินอยู่ล้มกลางห้างคนเห็นเป็นร้อยคนอาการคือหน้าแดงแล้วเพราะว่าทุกคนมองกันมาหมดเลยนะคะเรียกว่ามีซีนความรู้สึกแบบนี้เนี่ยใช้คำนี้ได้เลยค่ะตัวอย่างประโยคนะคะเช่น사람들 앞에서 넘어져서 너무 창피했어. โอ้ยตายแล้วฉันล้มต่อหน้าคนเยอะมากเลยอายสุดๆไปเลยใช้คำนี้ได้เลยค่ะความรู้สึกกลุ่มถัดมานะคะเขินอายไปแล้วรอบนี้เรามาคุยถึงความรู้สึกที่มันเริ่มลึกขึ้นบ้างดีกว่าความคิดถึงในภาษาเกาหลีเนี่ยมีคำว่าคิดถึงที่แบ่งเป็นระดับอีกเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรียงจากเบาไปถึงหนักเลยนะคะแล้วก็คำสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าฟังแล้วรู้สึกเจ็บมากๆเลยเริ่มต้นจากความคิดถึงแบบธรรมดาก่อนค่ะคำนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นนะคะโพโกชิปตะโพโกชิปตะนะคะโพโกชิปตะจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าอยากจะเจอนะอยากเห็นหน้าอยากเจอมันคือการคิดถึงใครสักคนนึงใช้ได้ทั่วๆไปเลยนะคะไม่ต้องเป็นแฟนนะเพื่อนก็ได้ครอบครัวคนรักสถานการณ์อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะเช่นเพื่อนเนี่ยรู้จักกันมาตั้งนานย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วอาจจะบอกไปเลยว่าโพโกชิปตะง่ายๆตรงๆแบบนี้ไปเลยคำนี้เนี่ยเรียกว่าใช้บ่อยสุดๆแล้วน้ำหนักกลางๆนะคะไม่ได้หนักเกินไปตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น보고 싶다. 언제 봐? เฮ้ยคิดถึงนะเจอกันเมื่อไหร่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะคิดถึงถัดมานะคะคือริบตานะคะคือริบตาความหมายคือการคิดถึงสิ่งที่หายไปแล้วกลับไปไม่ได้แล้วมีความเศร้าเจือปนอยู่ในนั้นเป็นคิดถึงที่ลึกลงมาอีกเห็นไหมคือมันไม่มีอยู่แล้วตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะนึกถึงตอนวัยเด็กนึกถึงคนที่จากไปแล้วนะนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีร่วมกันแต่มันผ่านไปแล้วใช้กับความทรงจำก็ได้ด้วยนะคะไม่ได้ใช้ได้แค่คนอย่างเดียวนะยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น그 시절이 너무 그리웠다. คิดถึงช่วงเวลานั้นจังเลยซึ่งเราสามารถพูดออกมาเป็นประโยคประมาณนี้ได้เลยค่ะคิดถึงช่วงเวลานั้นมากๆเลยนะเนี่ยเป็นความแบบอาลัยอาวรณ์นิดๆอาจจะใช้คำว่าอาลัยอาวรณ์ก็ได้เหมือนกันค่ะคิดถึงแบบถัดมานะคะซามุชิดะซามุชิดะนะคะความหมายคือคิดถึงจนเจ็บลึกเข้าไปในกระดูกซึมเข้าไปในทุกส่วนของร่างกายคือมันเป็นอาการที่หนักมากๆคุณสถานการณ์นี้มันอารมณ์เหมือนเวลาแบบคุณสูญเสียคนที่คุณรักไปมันเป็นความคิดถึงที่มันไม่ได้อยู่แค่ในหัวมันรู้สึกได้ทางกายด้วยร่างกายตัวสั่นร้องไห้จนแบบไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้วเลยก็ได้นะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น 보고 싶은 마음이 사무친다. ความคิดถึงเนี่ยมันซึมลึกเข้าไปในใจของฉันเลยนะอารมณ์คือหนักประมาณนี้เลยคำนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้กันหรือถ้าใช้ก็ใช้ในระดับที่เป็นแบบเป็นซีรีส์ที่มันต้องเศร้ามากหนักมากจริงๆค่ะกลุ่มคำถัดมานะคะคำนี้ชอบแน่ๆกลุ่มคำบอกรักค่ะเกาหลีเขาก็มีระดับการบอกรักที่หลากหลายเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือคำที่ลึกที่สุดที่วันนี้เราจะบอกเนี่ยมันไม่ใช่คำที่คนพูดบ่อยๆนะคะลองมาดูนะว่ามันมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นจากคำแรกก่อนเลยเอาระดับเบาๆเบสิกก่อนนะโชวาเฮนะคะโชวาฮาตะโชวาฮาตะโชวาเฮโยชอบนะคะรักนะคะมันคือการรักแบบเริ่มต้นค่ะอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้โห I love you อะไรขนาดนั้นคือชอบแหละมีความรู้สึกดีๆแหละใช้กับคนก็ได้ใช้กับสิ่งของก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแอบชอบคนสักคนหนึ่งเป็นครั้งแรกที่คุณอยากจะบอกเขาถ้าอยู่ดีคุณเดินไปถึงบอกเขาซารังเฮโอ้โหมันหนักเกินนะอาจจะต้องแบบว่าฉันชอบเธอนะโชวาเฮใช้คำนี้แทนวิธีการพูดอย่างนี้เลยค่ะ나 너 좋아해. ฉันชอบเธออะไรประมาณนั้นนะคะคำถัดมามีชอบแล้วก็ต้องมีรักถูกไหมเพราะนั้นคำนี้นะคะซารังฮาตะซารังเฮนะคะรักนั่นแหละค่ะรักเนี่ยเริ่มมีความลึกมากขึ้นมันมีความมุ่งมั่นส่วนใหญ่เขาจะใช้กับคนที่สำคัญนะคะเช่นบอกแฟนที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆสมัยก่อนมันไม่ใช่คำที่พูดกันง่ายๆนะบางคนเขายังไม่พูดคำนี้ในชีวิตเลยบอกรักพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันดูจริงจังมันดูเขินเกินไปแต่นะคะคนเราก็เอามาพูดจนกลายเป็นภาษาที่แบบทุกวันนี้ก็แบบซาลังเฮอะไรแบบนี้ได้แล้วนะคะแต่ความจริงความลึกของคำว่าซาลังเฮมันลึกประมาณนึงเหมือนกันตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น
항상 곁에 있을게. ฉันรักเธอนะ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอเสมออ่ะจริงจังระดับนี้เลยนะคะคำถัดมาค่ะคำนี้ลึกเลยนะคะจ้องทืรอสอนะคะจ้องทืรอสอความหมายก็คือการผูกพันโดยที่ไม่รู้ตัวจากเวลาที่เราใช้ร่วมกันมานานอาจจะไม่ใช่รักที่โรแมนติกแต่มันคือการตัดกันไม่ขาดค่ะคือมันมีเยื่อใยมันมีความผูกพันมันมีสายสัมพันธ์ค่ะยกตัวอย่างเช่นพระเอกนางเอกอยู่ด้วยกันมานะคะอยู่มานานหรือพิธีกรอยู่ด้วยกันมาหลายซีซั่นตอนจบรายการเขาอาจจะบอกว่าจ้องทืรอสนายอ๋อก็คือมันไม่ได้รักกันแบบคู่รักแต่ว่าถ้าเราไม่เจอกันอีกมันจะคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้นะตัวอย่างการใช้งานประโยค 같이 있다 보니까 정들었잖아. พวกเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะก็ผูกพันกันโดยไม่รู้ตัวเห็นไหมคะความผูกพันเนี่ยมันน่ากลัวกว่าความรักอีกนะมันลึกลงไปกว่านั้นอีกเราก็สามารถใช้คำนี้ได้ค่ะกลุ่มคำถัดมาค่ะมีชอบมีรักแล้วเราก็ต้องมีอะไรถึงเวลาเบื่อแล้วแหละ เบื่อขี้เกียจหมดไฟเกาหลีเนี่ยมีคำนี้ในหลายระดับมากๆอีกเช่นเดียวกันเลยนะคะและแต่ละคำก็ให้ภาพให้ความรู้สึกเนี่ยคนละแบบกันไปหมดเลยค่ะขอเริ่มจากคำแรกก่อนนะคะระดับแบบควีชันดานะคะความหมายคือโอ้ยขี้เกียจอะไม่อยากทำอะแบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันยุ่งยากไปหมดเลยนะคะสถานการณ์ตัวอย่างเช่นมือถือดังอยู่ตรงนู้นขี้เกียจลุกไปหยิบปล่อยให้มันดังต่อไปแล้วกันความรู้สึกเนี้ยมันไม่มีความเศร้าอะไรเจือปนเลยนะคะมันแค่แบบฉันไม่อยากขยับตัวฉันอยากนั่งเฉยๆฉันไม่อยากทำอะไรแล้ววันนี้นะคะเหมือนสมองอยากจะพูดว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ทีหลังแล้วกันขี้เกียจนะคะอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะควีชันดาคุณสามารถใช้คำนี้ได้ตัวอย่างประโยคนะคะเช่น 야, 나와 놀자. 우리 친구들 다 모였어. 빨리 와. 들어. 빨리 와. 아, 나가기 귀찮아. 그냥 집에 있을래. เหมือนมีเพื่อนมาชวนอะขี้เกียจออกไปอะขออยู่บ้านดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะคำถัดมานะคะชีกยับตานะคะชีกยับตาก็คือแบบเบื่อจนพอละเจอซ้ำจนทนไม่ไหวละมันอะไรจะเหมือนเดิมกันขนาดนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะตัวอย่างสถานการณ์เช่นกินเมนูอาหารเดิมๆทุกวันเลยฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆพูดอยู่นั่นแหละเรื่องเดิมจนอยากจะหนีไปไหนแล้วก็ได้แล้วอะไม่อยากอยู่ตรงนี้ละนี่ไม่ใช่แค่เบื่อระดับธรรมดานะคะมันคือความเบื่อแบบว่าพอสักทีเถอะนะคะพูดคำนี้ออกมาคือเบื่อแบบพอสักทีเถอะเลยแหละตัวอย่างประโยคเช่น야, 일 끝났구나. 밥 먹어. 아, 진짜 매일 똑같은 걸 먹으니까 지겨워. กินอย่างเดิมทุกวันแบบนี้เบื่อแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่อยากจะกินแบบนี้อีกแล้วนะมันมีเสียงในหัวพูดแบบนี้ออกมาเลยนะคะกลุ่มถัดมาค่ะกลุ่มนี้นะคะเริ่มมีความรู้สึกเข้ามาแทรกเยอะมากๆแล้วนะคะในกลุ่มคำเศร้าค่ะเศร้าในภาษาเกาหลีก็มีหลายชั้นมากๆบางคำเนี่ยดูเศร้าเฉยๆแต่บางคำมันเศร้าแบบเจ็บลึกจนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะเป็นคำที่มันเป็นแก่นของคนเกาหลีเลยก็ว่าได้ค่ะขอเริ่มต้นจากเศร้าแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะคะคุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยซึลพืดะนะซึลพืดะซึลพอยเศร้าความหมายก็คือเศร้าแบบทั่วๆไปเสียใจได้ร้องไห้ได้นะคะยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นดูหนังจนจบแล้วโอ้โหน้ำตาไหลนะเรื่องมันช่างเศร้าจริงๆนะเป็นความเศร้าที่มันตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายที่สุดแล้วไม่ได้มีเลเยอร์อะไรที่มันซับซ้อนเลยค่ะตัวอย่างการใช้งานนะคะลองพูดเป็นประโยคเช่น 이 영화 너무 슬퍼. หนังเรื่องนี้มันเศร้ามากเลยนะทนไม่ไหวแล้วนะเศร้าน้ำตาไหลอะไรประมาณนี้นะคะความรู้สึกก็คืออารมณ์แบบนี้เลยเข้าใจง่ายที่สุดในเลเวลแรกค่ะเลเวลถัดมานะคะความเศร้าประเภทถัดมาค่ะอูลทาตะนะคะอูลทาตะมันคือความเศร้าที่แบบมีอาการซึมเศร้าหม่นหนักนะคะหนักอยู่ข้างในหรือแบบถ้ามองจากข้างนอกก็เหมือนมีแบบก้อนเมฆสีเทาสีดำอยู่บนหัวสถานการณ์คืออาจจะไม่ได้มีอะไรแย่เป็นพิเศษเลยนะวันนั้นอะแต่ว่านั่งอยู่ทั้งวันเนี่ยมันมืดไปหมดเลยมันเป็นความมัวหมองอะไรบางอย่างไม่ใช่เศร้าที่ต้องร้องไห้ออกมาดังๆเสมอไปนะคะมันเหมือนโลกทั้งใบของเรามันไม่มีสีเป็นโมโนโทนไปเลยค่ะตัวอย่างนะคะประโยคนี้เลยค่ะ요즘 왜 이렇게 우울할까? 이유를 모르겠어. ช่วงนี้ทำไมมันถึงรู้สึกหม่นหมองขนาดนี้ก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองเป็นเพราะอะไรเอาไว้พูดเวลาที่มีความสับสนปนในความเศร้าลงไปในนี้นะคะเศร้าถัดมาค่ะซอรอบตานะคะซอรอบตาเศร้าแบบนี้นะคะคือเศร้าเพราะว่ารู้สึกโดดเดี่ยวค่ะมีความน้อยใจปนอยู่ในนั้นเล็กๆด้วยมันไม่มีใครเข้าใจฉันเลยอะสถานการณ์ตัวอย่างเช่นฉันเหนื่อยมาทั้งวันฉันทำมาทั้งวันเลย
แต่ไม่มีใครถามฉันสักคำเลยว่าเธอโอเคหรือเปล่าความเศร้านี้มีความน้อยใจผสมอยู่ในนั้นนะคะมีอารมณ์และมีเลเยอร์ที่ซ่อนอยู่เหมือนแบบกำลังร้องไห้เงียบๆคนเดียวนะมองเข้ามาบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น아무도 내 생일을 기억해주지 않아도 너무 서러워졌다. ก็คือจบวันแล้วก็เลยบ่นนะคะว่าทำไมถึงเศร้าขนาดนี้นะไม่มีใครเข้าใจฉันเลยความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะคำถัดมานะคะคำนี้เป็นคำเดียวอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่เป็นคำที่เป็น core value เลยก็ได้นะคะฮันค่ะฮันเนี่ยคือความเจ็บปวดสะสมที่ปล่อยออกมาก็ไม่ได้กลืนลงไปหมดก็ไม่ได้จริงๆเป็นชื่อเพลงของไอดอลอยู่เพลงหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะความเสียใจนี้มันอาจจะเกิดจากเรื่องราวในอดีตประวัติศาสตร์ชีวิตความไม่ยุติธรรมที่มันติดอยู่ในใจของคนรุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะส่งต่อกันมานี่ไม่ใช่แค่อารมณ์แบบชั่วครู่ชั่วคราวนะคะแต่มันเป็นรอยแผลทางอารมณ์ที่มันฝังลึกเข้าไปทั้งในวัฒนธรรมเกาหลีหรือว่าในตัวของคนคนนั้นเลยซึ่งถ้าจะให้แปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัวเนี่ยยากมากเลยเห็นไหมเรายังแปลออกมาไม่ออกเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นความลึกมากๆนะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น우리 민족의 한이 담긴 노래야. เพลงนี้นะมันบรรจุความเจ็บปวดที่สะสมของชาติเราเอาไว้นะคะลึกในระดับนั้นเศร้าจนแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะมีหลายอารมณ์ปนอยู่ในนั้นเลยค่ะและกลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มคำที่เราไม่อยากให้คุณมีเลยอะความโกรธค่ะโกรธในเกาหลีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่แบบเฮ้ยโมโหอย่างเดียวนะมันแยกรายละเอียดถึงเหตุผลแล้วก็ระดับความเดือดได้ด้วยค่ะลองดูจากระดับแรกก่อนนะคะคำแรกค่ะควานาดะนะคะควานาดะหมายถึงโกรธแบบทั่วๆไปนะคะอารมณ์แบบว่าโมโหแบบธรรมดานะนึกอะไรไม่ออกคำนี้ก่อนได้เลยนะคะยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นนัดกันไว้นะคะ10 โมงเพื่อนมา11 โมงโอ้เพื่อนมาสายมากไม่ไหวแล้วหงุดหงิดแต่ก็ยังแบบยังพอทนอ่ะก็คือใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็ด่าเพื่อนซะหน่อยสิโมโหแล้วนะใช้คำนี้ได้ค่ะคำนี้กลางๆนะคะอย่างที่บอกใช้ได้ในทุกสถานการณ์อาจจะลองใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ아, 그 여자 계속 고백해. 진짜 짜증나. 어떻게 하면 포기하게 할 수 있을까? 그 말 듣고 너무 화났어. โอ้โหได้ยินเขาพูดแบบนั้นแล้วอ่ะโกรธมากเลยนะประมาณนี้นะคะเบสิกคำถัดมาค่ะเป็นการโกรธแบบที่ผสมอารมณ์เข้าไปด้วยนะคะจัดซึ่งนาตะนะจัดซึ่งนาตะก็คือหงุดหงิดรำคาญใจนะมันโกรธแล้วมันหงุดหงิดมันรำคาญแบบมันโดนสะสมมาจนจะปะทุแล้วนะยกตัวอย่างเช่นขับรถอยู่เย็นวันศุกร์รถติดเหลือเกินคนก็เสียงดังงานก็ไม่เป็นอย่างใจทั้งวันเจอมาทั้งวันแล้วแหวไม่ได้โกรธใครแรงๆเลยนะคะแต่ทุกอย่างมันน่ารำคาญไปหมดเลยอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่งเลยเราก็จะใช้คำนี้ได้ว่าจัดจังนะลองดูตัวอย่างการใช้งานประโยคค่ะ정말 짜증나. โอ้ยหงุดหงิดจริงๆนะคะอะไรประมาณนี้เลยคำถัดมานะคะยอลพัดดะนะยอลพัดดะโกรธจนเลือดขึ้นหน้าร้อนวูบเส้นเลือดฝอยแตกนะคะโกรธแบบมีรีแอคชั่นทันทีวูบวาบนะคะร้อนขึ้นมาวูบเดียวอาจจะไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำตัวอย่างนะคะสถานการณ์คือเล่นเกมอยู่ดีๆแล้วก็โดนโกงกันต่อหน้าต่อตาเลยนะคะไอ้คำนี้มันมีภาพของมันด้วยนะอย่างคำว่ายอลเนี่ยยอลแปลว่าความร้อนนะคะพัดดะก็คือได้รับความร้อนหรือแปลว่าหัวร้อนก็ได้ในภาษาไทยนะหัวร้อนแล้วนะหน้าร้อนแล้วหัวร้อนแล้วนะมันก็เลยเป็นความโกรธที่เหมือนเห็นลูกไฟนะคะอยู่บนใบหน้าได้จริงๆค่ะสถานการณ์นะคะสมมุตินะขับรถอยู่ดีๆเฮ้ยมีคนปาดหน้าหรือว่าทำงานเสร็จแล้วเพื่อนร่วมงานเอาไปส่งเอาเครดิตเฉยเลยมันโกรธขึ้นมาทันทีโกรธโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น야, 왜 그렇게 소리 질러? เฮ้ยโกรธจนหัวร้อนเลยนะเนี่ยทำไมก็ถึงทำอย่างนี้เนี่ยอารมณ์นี้เลยนะคะโกรธถัดมานะคะออกกุลฮาดะนะคะออกกุลฮาดะคือเจ็บใจเพราะว่าโดนเข้าใจผิดหรือว่ามันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นค่ะเช่นฉันก็ทำของฉันถูกอยู่ดีๆฉันโดนโบยมาฉันไม่ได้ทำผิดแต่โดนดุอยู่คนเดียวเลยพยายามอธิบายก็ไม่มีใครฟังอารมณ์นี้เนี่ยคือโกรธน้อยใจอึดอัดทำอะไรไม่ได้ถ้าให้แปลเป็นไทยมันหาคำแปลไม่ถูกเห็นไหมมันต้องเอาหลายๆคำมารวมกันนะคะตัวอย่างการใช้งานประโยคเช่น
너무나도 뻔뻔하게 변명을 하네. 제가 안 했는데 정말 억울해요. ก็ฉันไม่ได้ทำอะแต่ทำไมฉันโดนลงโทษด้วยอะอันเนี้ยไม่ยุติธรรมมากๆเลยนะ ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือตัวอย่างของคำภาษาเกาหลีที่แปลมาเป็นไทยที่จริงๆแล้วแปลเนี่ยได้แต่ความหมายแต่ความรู้สึกข้างในมันลึกกว่านั้นมากเลยค่ะ ถ้าใครนะคะเคยดูซีรีส์หรือว่าดูรายการวาไรตี้แล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจนะแต่ว่าอธิบายออกมาไม่ถูกนั่นแหละมันคือสัญญาณนะคะว่าภาษาเกาหลีเนี่ยกำลังพาคุณเข้าใกล้วัฒนธรรมของเขามากขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วล่ะค่ะเป็นไงกันบ้างคะคำไหนที่ทุกคนชอบที่สุดคะหรือรู้สึกว่าตัวเองเคยรู้สึกแบบนั้นแต่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรจะพูดว่าอะไรดีคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะและสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากช่อง Diary of Jang Ji-Woo กันนะคะสำหรับวันนี้อันยอง